ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาทดลองมู่นะครับพิกแอคขุดหินได้กี่บล็อกกันนะครับเรามาดูทดลองกันเลยเริ่มจากพิกแอคไม้ครับครับถ้ามีเสียงก็ขอโทษด้วยครับอ้าวไม่ดีครับถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยครับที่มันอยู่ข้างล่างเขาไม่ได้อยู่ข้างบนจะผ่านตรงนี้ไปเลยนะครับเดี๋ยวมาดูอีกรอบแล้วครับวันนี้ก็มาอยู่กันก็ได้59บล็อกนะครับต่อไปก็จะเป็นพิกแอคหินครับเราไปดูกันเลยมาเจอกันอีกทีนะครับก็กลับมากันอีกรอบหนึ่งก็พิกแอคหินก็พังเรียบร้อยแล้วก็ได้2ชุดกับอีก4บล็อกนะครับต่อไปเดี๋ยวจะไปดูกันเป็นพิกแอคอะไรต่อไปเป็นพิกแอคเหล็กนะครับเราไปดูเลยก็จะได้สักกี่บล็อกครับพิกแอคหินก็ได้3ชุดกับอีก59บล็อกครับไปดูพิกแอคต่อไปเลยเป็นพิกแอคทองนี่ครับไปดูคนได้กี่บล็อกพิกแอคทองก็ได้ครึ่งชุดครับซื้อ3บล็อกนะก็มาดูพระเอกของเราเลยคือพิกแอคทองพิกแอคเพชรนั่นเองไปดูเลยครับน่าจะได้สักกี่บล็อกแล้วพิกแอคทองก็ได้พังเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ได้กี่บล็อกเหลืออีก2บล็อกได้กี่บล็อกเรามาดูกันเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ชุดก็อีก6บล็อกนะครับวิดีโอหน้าใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้เลยทุกไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับบ๊ายบาย